สวัสดีค่ะอาญาปรารถนาตอนที่6นะคะก็แหมไปกินไอศครีมกับใครก็ไม่อร่อยเหมือนไปกินกับพี่ดิษฐ์นี่คะเหมือนกันกินข้าวกับใครก็ไม่อร่อยเหมือนกินกับเพชรเลยอยากจะกลับไปหาเพชรมากๆเขาบอกด้วยน้ำเสียงออดอ้อนเพชรก็เหมือนกันค่ะทันใดนั้นเสียงภาษาอังกฤษก็ดังเข้ามาในสายเขาจึงรีบตัดบทพี่ต้องไปกับเจ้านายแล้วพี่ไม่รบกวนเพชรแล้วล่ะพี่รักเพชรมากนะชายหนุ่มบอกเธอเหมือนทุกคราวที่โทรศัพท์มาหาค่ะเพชรก็รักพี่ดิษฐ์เหมือนกันค่ะกู๊ดไนท์ฝันดีนะคนดีของพี่จุ๊บชายหนุ่มส่งจูบให้ก่อนจะวางสายเพชรไพลินเดินมาทิ้งกายลงบนเตียงนอนกว้างก่อนจะนอนยิ้มกริ่มคิดถึงคนรักแล้วภาพหนึ่งก็ผุดขึ้นมาให้เธอได้นึกถึงเมื่อ1 ชั่วโมงก่อนชายหนุ่มอีกคนใช้มือแตะปากของตนเองก่อนจะมาแตะเรียวปากของเธอมือเรียวยกขึ้นแตะริมฝีปากอย่างลืมตัวเหมือนสัมผัสของเขายังอยู่สักพักเพชรไพลินก็รีบสลัดภาพเมื่อครู่ออกไปให้หมดและพยายามข่มตาตนเองให้หลับป้าเนียมหาแม่บ้านให้คุณอิจิโร่ได้หรือยังคะเพชรไพลินถามแม่บ้านก่อนจะไปทำงานในช่วงเช้าของ3 วันต่อมาได้แล้วค่ะเป็นญาติของป้าเองค่ะดีจังเลยค่ะได้คนรู้จักไปคอยดูแลเราจะได้ไม่ต้องห่วงว่าจะมีปัญหาหญิงสาวยิ้มอย่างยินดีเดี๋ยวเย็นนี้ป้าจะพามาให้คุณเพชรรู้จักนะคะแม่บ้านสูงวัยบอกค่ะป้าเนียมเพชรไปทำงานก่อนนะคะวันนี้มีประชุมใช่ไหมยายเพชรก้องพบถามลูกสาวขณะที่นั่งจิบกาแฟใช่ค่ะคุณพ่อวันนี้ประชุมเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทเราเป็นเครื่องเล่นDVDแบบพกพาค่ะดีเลยคุณอิจิโร่จะได้เข้าไปฟังประชุมด้วยก้องพบนั่นสิคะคุณอิจิโร่จะได้มั่นใจกับบริษัทของเรามากขึ้นค่ะเพชรไพลินพยักหน้าเพชรไพลินขับรถไปถึงที่ทำงานก่อนบิดาเมื่อเลขานุการสาวเห็นเจ้านายก็รีบรายงานทันทีคุณอิจิโร่มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะคุณเพชรอย่างนั้นหรอเพชรไพลินพร้อมกับยิ้มก่อนจะเดินตรงไปยังห้องทำงานของอีกฝ่ายทันทีหญิงสาวเคาะประตู3 ครั้งเพื่อบอกให้คนด้านในรับรู้เชิญครับครั้นได้ยินเสียงอนุญาตเพชรไพลินก็เปิดประตูเข้าไปทันทีอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณอิจิโร่โอไฮโยโกไซมัสเขาตอบกลับเป็นภาษาญี่ปุ่นจะสอนภาษาญี่ปุ่นให้ฉันวันละคำอย่างนั้นหรอคะคุณอิจิโร่เธอหยอกเย้าเขาอย่างอารมณ์ดีก็ดีเหมือนกันนะไดยะคุณสอนผมพูดภาษาไทยส่วนผมก็สอนคุณพูดภาษาญี่ปุ่นผลัดกันสอนดีค่ะฉันจะได้ไม่ขาดทุนหญิงสาวพยักหน้าชินอิจิมองในตาที่เป็นประกายพราวพร้อมกับถอนหายใจโดยแรงจากนั้นก็เปรยออกมาเบาๆทำไมต้องเป็นคุณอะไรนะคะเพชรไพลินถามเมื่อได้ยินที่เขาพูดไม่มีอะไรหรอกไดยะผมก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะถึงแม้เขาจะรู้สึกดีกับหญิงสาวมากเพียงใดแต่เขาก็ไม่มีวันใจอ่อนให้กับครอบครัวของไอ้ฆาตกรที่ทำลายครอบครัวของเขาอย่างเด็ดขาดโทษฉันไม่ได้หรอกนะเพชรไพลินต้องโทษที่เธอดันเกิดมาเป็นลูกสาวของไอ้ก้องภพเตรียมตัวรับกรรมที่พ่อของเธอก่อเอาไว้ก็แล้วกันวันนี้จะมีการประชุมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราค่ะผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างนั้นหรอไดยะเขาทำแววตาตื่นเต้นค่ะเป็นเครื่องเล่นDVDแบบพกพาค่ะเพชรไพลินบอกเมื่อถึง10 โมงก็ได้เวลาประชุมหลังจากก้องภพเพชรไพลินจิตรสุดาภาวัตรและชินอิจินั่งประจำที่ภายในห้องประชุมเรียบร้อยภาพพรีเซนเทชันก็เริ่มฉายให้ทุกคนดูชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของพนักงานฝ่ายผลิตภัณฑ์ก็ออกมาอธิบายให้ผู้บริหารบริษัทได้ฟังนี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ผมกับทีมงานช่วยกันออกแบบขึ้นมาเพ
เป็น DVD แบบพกพาขนาด 7 นิ้วสามารถเล่นแผ่นหรือไฟล์ได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็น DVD CD MP3 หรือไฟล์ DIVX นั่นคือไฟล์ที่ถูกบีบอัดสัญญาณภาพให้เล็กกลายเป็นไฟล์แบบ MPEG ครับพนักงานอธิบายผมจะเปิดไฟล์ DVD ให้ทุกคนดูก่อนนะครับเพื่อทดสอบให้เห็นคุณภาพของเครื่องภาพบนจอสี่เหลี่ยมขนาด 7 นิ้วเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกับเสียงกระหึ่มจากลำโพงทุกคนต่างนั่งดูอย่างตั้งใจกับการทดสอบรวมถึงชินอิจิภาพชัดใช้ได้เลยนะเสียงก็ดังดีทีเดียวกล้องพบแสดงความคิดเห็นส่วนอันนี้เป็นแบบไฟล์ซีดีครับพนักงานจัดการหยิบแผ่นดิสก์ออกมาก่อนจะใส่แผ่นในมือเข้าไปแทนหลังจากนั้นจึงตามมาด้วยแบบ MP3 และ MPEG DVD แบบพกพานี่ตั้งได้แต่ข้างหน้ารถอย่างเดียวหรอคะเพชรไพลินถามพนักงานครับเพชรเป็นคนชอบหลบไปนอนข้างหลังรถบางทีก็อยากจะนอนดูหนังสบายๆถ้า DVD ตั้งได้แต่ข้างหน้ารถอย่างเดียวมันก็ไกลเกินไปจอเล็กแค่นี้จะไปดูเห็นได้อย่างไรกันคะแล้วก็ต้องเหลือบตาขึ้นมองให้สูงด้วยคงลำบากหน้าดูเลยนะคะไม่เพียงพูดเท่านั้นแต่เพชรไพลินยังทำท่าให้ทุกคนเห็นอีกด้วยจริงอย่างที่ยายเพชรบอกแบบนั้นบริษัทอื่นเขาก็ทำกันมาเยอะแล้วถ้าเราจะแข่งกับเขาเราก็ควรทำให้น่าสนใจกว่านั้นก้องพบชี้แจงให้พนักงานฟังผมว่าแบบจอฝังหมอนน่าจะเหมาะนะครับชินอิจิแสดงความคิดเห็นทุกคนจึงหันมาหาเขาด้วยสีหน้าสงสัยจอฝังหมอนหรอครับพนักงานฝ่ายออกแบบถามก็หมอนตรงพนักพิงเบาะรถไงครับถ้านำโทรศัพท์ไปติดได้ทีนี้คุณเพชรก็จะนอนดูหนังได้อย่างสบายชายหนุ่มอธิบายแต่เพชรว่ามันก็ยังสูงอยู่ดีนะคะถ้าต่ำลงมาประมาณสักสายตาน่าจะกำลังดีเลยล่ะค่ะหญิงสาวออกความเห็นที่คุณเพชรพูดก็มีเหตุผลนะครับแต่ผมยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะทำให้จอ DVD เสมอสายตาได้อย่างไรพนักงานยอมรับการโต้แย้งของเจ้านายไม่ยากนี่ครับเราก็ทำให้เครื่องเล่นปรับเป็นระนาบ180องศาซะแล้วนำมาวางกับกระเป๋าที่สามารถเกี่ยวกับเบาะหลังได้ชินอิจิเสนอแต่สายตาของทุกคนยังแสดงออกว่าไม่เข้าใจอยู่ดีหุ้นส่วนหนุ่มจึงวาดใส่แผ่นกระดาษให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกับอธิบายไปด้วยเกี่ยวกระเป๋ากับเบาะหลังก็จะได้เครื่องเล่น DVD ระนาบกับตัวเบาะคราวนี้หน้าจอก็จะอยู่กลางเบาะพนักพิงระดับสายตาพอดีทุกคนพยักหน้าอย่างเข้าใจเป็นความคิดที่เยี่ยมมากเลยครับผมจะนำความคิดของคุณเพชรกับคุณอิจิโร่ไปแก้ไขครับพนักงานเอ่ยถ้าอย่างนั้นวันนี้ประชุมแค่นี้ละกันนะกองพบกล่าวปิดการประชุมแค่คุณอิจิโร่มาทำงานวันแรกก็สร้างผลงานให้พวกเราทั้งหมดเห็นแล้วนะคะหญิงสาวหันมาชมเชยชายหนุ่มอย่างจริงใจนั่นสิครับได้ทั้งหุ้นส่วนที่เก่งและยังฉลาดอีกด้วยภาวัตเอ่ยชมชายหนุ่มชาวญี่ปุ่นถึงผมจะเป็นหุ้นส่วนแต่ผมก็อยากให้บริษัทที่ผมลงทุนได้กำไรมากๆเหมือนกันครับชินอิจิพูดคุณอิจิโร่เนี่ยฉลาดมากเลยค่ะแม่เลี้ยงสาวชมเชยโดยสายตาก็เฝ้ามองหุ้นส่วนหนุ่มอย่างไม่วางตายายเพชรกับคุณอิจิโร่ทำงานเข้าขากันดีทีเดียวต่อไปจะไม่เข้าแค่ขาแต่เข้าอย่างอื่นด้วยชินอิจิเสริมกับตัวเองในใจก่อนจะพูดต่อคุณเพชรเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งแล้วก็ฉลาดมากครับผมนี่โชคดีจังเลยมีทั้งลูกสาวเก่งแล้วก็ยังมีหุ้นส่วนเก่งอย่างคุณอิจิโร่ด้วยก้องพบพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงยินดีก่อนจะพาทุกคนไปรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันเมื่อเพชรไพลินกลับมาถึงที่ห้องทำงานเธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ส่วนตัวดังขึ้นหญิงสาวรีบรับสายก่อนจะซุดกายลงนั่งบนเก้าอี้ตัวใหญ่
หวัดดีค่ะคุณป้อมเพชรไพลินทักทายเจ้าของบ้านพักของชินอิจิ คุณเพชรคะป้อมต้องขอโทษด้วยนะคะเรื่องกุญแจบ้านนะคะพอดีว่าป้อมต้องไปประชุมที่ต่างจังหวัดหลายวันก็เลยไม่ได้เอากุญแจไปให้ค่ะน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะคะถึงจะกลับปลายสายรีบชี้แจงเหตุผลให้ทราบไม่เป็นไรค่ะคุณป้อมเพชรรอได้ค่ะถ้ากลับไปป้อมจะรีบเอากุญแจไปให้คุณเพชรทันทีค่ะช่วงเย็นเพชรไพลินกลับมาถึงที่บ้านป้าเนียมแม่บ้านวัยกลางคนเดินเข้ามาหาพร้อมกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนี่ไงคะแม่บ้านที่จะไปดูแลบ้านของคุณอิจิโร่มะลิเป็นลูกพี่ลูกน้องของป้าเองค่ะแม่บ้านเนียมแนะนำสวัสดีค่ะคุณเพชรญาติของแม่บ้านสูงวัยทักทายเพชรไพลินด้วยรอยยิ้มสวัสดีค่ะป้ามะลิโชคดีจังค่ะป้าเพิ่งออกมาจากที่เก่าก็ได้งานใหม่เลยดีเลยค่ะที่ได้คนกันเองไปคอยดูแลบ้านของคุณอิจิโร่จะได้ไม่ต้องกังวลมากหญิงสาวยิ้มอย่างยินดีถ้าป้าจะขอทำงานแบบไปกลับจะได้ไหมคะคุณเพชรคือว่าป้ามีครอบครัวอยู่ที่นี่ด้วยนะคะไม่สะดวกอยู่ประจำป้ามะลิรีบบอกถึงความจำเป็นของตนเองคงไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าคุณอิจิโร่ก็ไปทำงานทุกวันได้ยินดังนั้นป้ามะลิก็ยิ้มอย่างยินดีขอบคุณมากเลยค่ะคุณเพชรแล้วจะให้ป้าเริ่มงานเมื่อไหร่คะคงจะเป็นสัปดาห์หน้านะคะเพราะว่าตอนนี้เจ้าของบ้านไปต่างจังหวัดค่ะได้ค่ะคุณเพชรป้ามะลิพยักหน้าอย่างเข้าใจเอาไว้เพชรจะพาป้ามะลิไปรู้จักกับคุณอิจิโร่นะคะต้องรอคุณอิจิโร่ย้ายเข้าไปอยู่ก่อนแล้วเพชรจะให้ป้าเนียมโทรไปบอกป้ามะลิอีกทีค่ะค่ะคุณเพชรถ้าอย่างนั้นป้ากลับก่อนนะคะขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องงานเมื่อทราบว่าตนเองได้งานอย่างแน่นอนญาติของป้าเนียมก็ดีใจอย่างมากมายไม่เป็นไรค่ะเพชรไพลินตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มวันรุ่งขึ้นชินอิจิไปกินข้าวเที่ยงพร้อมกับเพชรไพลินระยะคุณพอจะรู้ไหมว่าที่ไหนมีฝึกเคนโดบ้างเขาถามเพราะอยากจะหาสถานที่ออกกำลังกายคุณจะไปเรียนหรอคะหญิงสาวย้อนถามกลับมาด้วยแววตาสงสัยผมชอบกีฬานี้น่ะก็น่าจะมีนะคะเดี๋ยวฉันจะลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้ละกันค่ะเพชรไพลินเต็มใจที่จะช่วยเหลือขอบคุณนะระยะชินอิจิยิ้มช่วงเย็นเพชรไพลินก็เดินเข้าไปหาเขาที่ห้องทำงานมือเรียวยกขึ้นเคาะประตู3 ครั้งคุณอิจิโร่คะฉันเองนะคะหญิงสาวไม่ได้ยินเสียงอะไรตอบกลับมาจึงลองเคาะซ้ำคุณอิจิโร่อยู่ไหมคะทว่ายังคงได้รับคำตอบเป็นความเงียบเหมือนเดิมเพชรไพลินจึงเปิดประตูเข้าไปยังด้านในอย่างถือวิสาสะเธอกวาดตามองทั่วห้องแต่ไม่เห็นเขาเห็นเพียงเก้าอี้ที่หันพนักด้านหลังมาหาเธอเพชรไพลินจึงคิดว่าที่เรียกไม่ได้ยินคงเพราะเขามัวแต่มองออกไปด้านนอกหญิงสาวเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่าอีกฝ่ายนอนหลับอยู่บนเก้าอี้เธอถอนหายใจออกมาที่แท้คุณอิจิโร่ก็หลับนั่นเองมิน่าถึงเคาะประตูแล้วไม่ตอบเพชรไพลินก้มหน้ามองใบหน้าคมที่นอนหลับอยู่บนเก้าอี้ทำงานตัวใหญ่เธอเผลอขยับเข้าไปใกล้เหมือนต้องการเห็นใบหน้าหล่อในยามหลับให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วอยู่ๆร่างระหงก็ถูกฉุดอย่างไม่ตั้งตัวหญิงสาวร้องออกมาด้วยความตกใจอุ๊ยกายนุ่มล้มลงไปบนร่างแกร่งจนปากเล็กไปโดนแก้มของเขาในตาซึ่งหลับเมื่อครู่ก็พลันลืมขึ้นมาพร้อมด้วยรอยยิ้มที่แสนเจ้าเล่ห์อยากหอมแก้มผมทำไมไม่บอกกันดีๆล่ะไดยะไม่เห็นต้องแอบหอมเลยวงหน้านวลเปลี่ยนเป็นเบื้องตึงพร้อมกับอาการหน้าแดงคุณเป็นคนดึงฉันให้ล้มลงมาฉันไม่ได้อยากหอมแก้มคุณสักหน่อยเธอเถียงทันควันผมไม่ได้ดึงนี่ชายหนุ่มไม่ยอมรับอย่างหน้าตายเป็นที่สุดเพชรไพลินพยายามที่จะผละร่างออกแต่เขาไม่ยอมปล่อยคุณอิจิโร่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะคะเพชรไพลินดันบ่ากว้างออกเพื่อที่จะลุกขึ้นแต่มือใหญ่ก็ฉุดกายนุ่มให้นั่งลงบนตักเอ๊ะ
คุณอิจิโร่ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้หญิงสาวดิ้นไปดิ้นมาไม่หยุดเธอพยายามปลดมือที่อยู่บนเอวของตนเองออกแต่มันกลับเป็นเรื่องที่ยากเย็นเหลือเกินนั่งเฉยๆได้ไหมดายะชายหนุ่มทำเสียงดุเหมือนไม่ชอบใจคุณก็ปล่อยฉันสิคะคุณอิจิโร่เพชรไพลินย้อนเธอไม่ยอมทำตามที่เขาบอกถ้าผมเกิดอารมณ์ขึ้นมาช่วยไม่ได้นะดายะคำขู่นั้นได้ผลทีเดียวร่างที่ดิ้นจะลงให้ได้กลับอยู่นิ่งๆทันทีก็เขาพูดอย่างนี้ใครจะกล้าดิ้นอีกล่ะต้องพูดแบบนี้สินะถึงได้ยอมหยุดเขาส่งยิ้มให้เธอในตาจับจ้องวงหน้านวลคุณมีเรื่องอะไรคือฉันจะบอกทั้งสองเอ่ยขึ้นมาพร้อมกันซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้เพชรไพลินทำให้ใบหน้าของทั้งสองเกือบจะชนกันต่างรับรู้ได้ถึงลมหายใจของกันและกันที่รินรถใบหน้าเพชรไพลินขยับออกห่างแต่ก็ยังนั่งอยู่บนตักของเขาดังเดิมจะบอกอะไรผมเหรอดายะชายหนุ่มถามเขามองแก้มเนียนโดยไม่ละไปทางอื่นราวกับต้องมนจากใบหน้าหวานตั้งแต่ที่ได้พบกันในวันแรกถ้าหญิงสาวไม่ใช่ลูกของไอ้ก้องภพก็คงดีฉันจะบอกว่าฉันหาที่ฝึกเคนโดให้คุณได้แล้วค่ะอย่างนั้นเหรอดายะเขายิ้มอย่างยินดีใช่ค่ะคุณจะไปโรงเรียนสอนเคนโดเลยไหมคะฉันจะได้บอกคนขับรถให้พาไปคุณไปกับผมด้วยนะดายะชินอิจิชักชวนเพชรไพลินมองหน้าเขาก่อนจะย้อนถามฉันจะไปทำไมคะในเมื่อฉันไม่ได้อยากไปเรียนสักหน่อยไปเป็นเพื่อนผมแค่นั้นเองน่ะดายะไปกับผมหน่อยนะเขาทำน้ำเสียงออดอ้อนใส่อย่างน่ารักฉันจะไปก็ได้ค่ะแต่คุณต้องปล่อยฉันก่อนหญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงเอาเรื่องไม่อยากปล่อยเลยชายหนุ่มบอกความรู้สึกของตนเองตามตรงเวลาได้กอดร่างนุ่มนี้แล้วเขารู้สึกอยากกอดแบบนี้ตลอดไปทว่าเพชรไพลินกลับไม่ยอมแต่คุณต้องปล่อยค่ะเธอออกคำสั่งพร้อมกับจิกปลายเล็บลงบนมือของเขาชินอิจิร้องโอดโอยและปล่อยมือจากกายระหงทันทีเพชรไพลินจึงถือโอกาสลุกออกมาจากร่างแกร่งก่อนจะเปิดประตูเดินออกไปในตาของชินอิจิเป็นประกายอย่างอารมณ์ดีที่ได้หยอกล้อเพชรไพลินแววตาที่แสดงความจงเกลียดจงชังกลับไม่มีอยู่ในสายตาของเขาเลยอย่าบอกนะว่าเขากำลังใจอ่อนให้กับลูกสาวศัตรูนะไม่มีวันเขาต้องไม่ใจอ่อนอย่างเด็ดขาดระหว่างก้าวเข้าไปในลิฟต์ชายหนุ่มก็พลันนึกถึงอุบัติเหตุที่ตนเองเปิดประตูไปกระแทกเพชรไพลินจนทำให้เธอบาดเจ็บเขาจึงหันไปถามด้วยความห่วงใยหน้าผากของคุณหายช้ำหรือยังดายะหายช้ำแล้วค่ะเธอบอกให้เขาได้คลายกังวลไหนขอผมดูสิกลัวคุณพูดไม่จริงชินอิจิทำท่าไม่เชื่อเขาขยับเข้าไปใกล้ก่อนจะใช้มือปัดเส้นผมที่ปรกหน้าผากนวลและพบว่ายังมีรอยเขียวช้ำลงเหลืออยู่ช้ำน้อยลงแล้วเห็นไหมคะว่าไม่เป็นอะไรมากแล้วเพชรไพลินเอ่ยผมต้องเห็นกับตาทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของชินอิจิก็ดังขึ้นฝากถือหน่อยสิดายะเขาหยิบเสื้อสูทส่งให้เพชรไพลินได้ค่ะหญิงสาวตอบรับด้วยความเต็มใจหวัดดีครับนี่แกมารับโทรศัพท์เมียฉันได้อย่างไรกันปลายสายโวยวายใส่อย่างไม่พอใจคิ้วเข้มขมวดเข้ามาชนกันอย่างงุนงงกับประโยคที่ได้ยินนี่โทรศัพท์ของผมนะครับชินอิจิตอบจะเป็นโทรศัพท์แกได้ยังไงนี่มันเบอร์เมียฉันแกเป็นชู้กับเมียฉันหรือไงชู้อะไรครับผมไม่รู้เรื่องดายะเขาหาว่าผมเป็นชู้กับเมียเขานะชินอิจิหันไปบอกหญิงสาวเขาโทรผิดหรือเปล่าคะเพชรไพลินเดาไม่รู้สิน่าจะเป็นอย่างนั้นนะไปบอกเมียฉันให้มารับสายเลยนะคุณคุยเถอะดายะผมไม่รู้เรื่องชินอิจิโยนสายให้เธอแทนแน่ใจนะคะว่าคุณไม่ได้ไปเป็นชู้กับเมียเขาสายตาของเธอเริ่มหวาดระแวงขึ้นมาบ้างเขาใส่หน้าปฏิเสธเปล่านะดายะผมไม่เคยเป็นชู้ใครเลยอย่างนั้นเดี๋ยวฉันคุยให้ละกันค่ะหญิงสาวยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูสวัสดีค่ะมาแล้วเหรอนางตัวดี
บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นใครขอโทษนะคะฉันไม่ใช่ภรรยาคุณโทรมาผิดแล้วล่ะค่ะเพชรไพลินอธิบายให้อีกฝ่ายฟังแต่ดูเหมือนคนในสายจะไม่เชื่อแล้วเธอเป็นใครเป็นเพื่อนของเมียฉันละสินี่มันคงไม่กล้ารับสายใช่ไหมฉันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนของภรรยาคุณด้วยค่ะคุณคงจะโทรผิดไม่ต้องมาโกหกว่าโทรผิดก็เบอร์นี้ฉันโทรหาเมียอยู่เป็นประจำคนในสายดื้อดึงไม่เลิกราภรรยาคุณหมายเลขโทรศัพท์อะไรคะปลายสายบอกหมายเลขให้ทราบคุณอิจิโร่คะโทรศัพท์ของคุณหมายเลขอะไรลองบอกเขาสิคะเพชรไพลินส่งโทรศัพท์กลับไปให้ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ด้วยกัน084ไม่ต้องมาโกหกว่าเบอร์ไม่ใช่ถึงยังไงก็ไม่เชื่อหรอกผมว่าคุณลองโทรใหม่อีกรอบจะดีกว่าครับแค่นี้นะครับชินอิจิกดวางสายโดยไม่ยอมเสียเวลาคุยอีกคุยไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะใช่ครับชินอิจิพยักหน้าทั้งสองก้าวออกจากลิฟต์โดยที่เพชรไพลินยังคงถือเสื้อสูทของชายหนุ่มอยู่สักพักเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกชินอิจิจำหมายเลขโทรศัพท์ได้เขาจึงบอกเพชรไพลินโทรกลับมาอีกแล้วล่ะลองรับดูสิคะเผื่อจะรู้ว่าโทรผิดชายหนุ่มยอมทำตามที่หญิงสาวบอกสวัสดีครับขอโทษนะครับที่เมื่อกี้ผมโทรผิดผมลองโทรไปหาเมียแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านครับปลายสายเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นเบาลงไม่กล้าตวาดเหมือนเมื่อครู่ไม่เป็นไรครับชินอิจิไม่ได้โมโหอะไรมากจากนั้นชายหนุ่มก็ก้าวขึ้นไปนั่งบนรถของเพชรไพลินเพื่อให้เธอขับรถไปยังโรงเรียนสอนเคนโดหลังจากที่ไปสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพชรไพลินก็ขับรถมาส่งเขาที่โรงแรมเขาหันไปยังร่างระหงเสียดายนะที่คุณไม่ยอมสมัครด้วยนะฉันคงจะไม่เหมาะกับกีฬาอย่างนั้นหรอกค่ะเธอรีบสั่นหน้าปฏิเสธแล้วคุณชอบกีฬาอะไรล่ะไดยะฉันชอบว่ายน้ำกับตีเทนนิสค่ะตีเทนนิสผมก็ชอบเหมือนกันนะถ้าคุณไปเล่นมาชวนผมด้วยนะได้ค่ะหญิงสาวตอบรับด้วยความเต็มใจคุณขับรถกลับบ้านดีๆนะไดยะขอบคุณมากที่พาผมไปโรงเรียนสอนเคนโดชายหนุ่มจุมพิษแก้มนวลโดยที่เพชรไพลินไม่ทันตั้งตัวคุณอิจิโร่คะเพชรไพลินปรามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจผมลืมอีกแล้วขอโทษทีเอาอย่างนี้ละกันถ้าคุณกลัวขาดทุนก็หอมผมคืนสิจะได้หายกันเจอข้อเสนอนี้หญิงสาวก็สวนกลับมาทันควันไม่เอาหรอกค่ะฉันกลับก่อนนะคะเพชรไพลินตัดบทแล้วขับรถออกมาทันทีในช่วงบ่ายของวันต่อมาเพชรไพลินก้าวลงมายังชั้นล่างของบริษัทเธอนัดเจ้าของบ้านไว้เมื่อฝ่ายนั้นกลับมาจากต่างจังหวัดโดยตอนแรกนัดกันว่าเพชรไพลินจะไปรับที่บ้านแต่อีกฝ่ายกลับขับรถมายังที่ทำงานแทนเพชรไพลินก้าวออกมายังด้านนอกและเห็นรถยนต์คุ้นตาเธอจึงเดินไปหาเจ้าของบ้านสาวลดกระจกลงสวัสดีค่ะคุณป้อมความจริงให้เพชรไปรับกุญแจที่บ้านก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะพอดีว่าเป็นทางผ่านของป้อมนะคะนี่กุญแจบ้านนะคะคุณเพชรอีกฝ่ายส่งกุญแจบ้านให้ขอบคุณมากค่ะคุณป้อมเพชรไพลินยืนคุยอยู่ไม่นานก็กลับขึ้นไปยังห้องทำงานส่วนชินอิจิเพิ่งจะเดินขึ้นมาจากโรงงานชั้นล่างพอเขาเห็นเธอก็ตรงเข้ามาหาทันทีเมื่อกี้คุณออกไปไหนมาหรอไดยะเห็นคุณรีบเดินใหญ่เชียวออกไปไหนอ๋อไปรับกุญแจบ้านมาให้คุณนะคะพอดีว่าเจ้าของบ้านที่ฉันติดต่อเช่าไว้ขับรถเอากุญแจบ้านมาให้ที่บริษัทคุณจะย้ายเข้าไปอยู่เลยก็ได้นะคะผมย้ายเข้าไปวันนี้เลยได้ไหมได้ค่ะเพชรไพลินผงกศีรษะพร้อมกับยิ้มถ้าอย่างนั้นตอนเย็นผมจะได้กลับไปเก็บของจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับไปยังห้องทำงานไปไหนมาหรอยายเพชรจิตรสุดาถามเมื่อครู่เธอไปหาหุ้นส่วนหนุ่มที่ห้องแต่พบว่าเขาไม่อยู่เธอจึงเดาว่าเขาอาจจะอยู่ในห้องของเพชรไพลินแต่ยังไม่ทันไปถึงห้องทำงานก็เห็นลูกเลี้ยงสาวเดินมาพอดีไปรับกุญแจบ้านมาจากคุณป้อมนะคะแล้วก็ถามคุณอิจิโร่ว่าจะย้ายเข้าไปอยู่เลยไหม
คุณอิจิโร่บอกว่าจะย้ายเข้าไปวันนี้เลยค่ะย้ายเร็วก็ดีค่ะจะได้ไม่ต้องพักที่โรงแรมเพชรไพลินอธิบายก็ดีนะเพราะว่าเช่าโรงแรมก็แพงอยู่เหมือนกันจิตรสุดาเห็นด้วยแล้วก็ทำเหมือนพลันนึกอะไรขึ้นมาได้เพชรจ๊ะแม่มีบางอย่างจะบอกนะเธอต้องทำให้ลูกเลี้ยงสาวรู้ว่าสามีคิดจะทำอะไรจะได้ไม่มาขวางทางรักของตนเองกับหุ้นส่วนคนใหม่บอกอะไรหรอคะคุณแม่เพชรไพลินทำสายตาสงสัยมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้สองแม่ลูกก้องพบที่จะต้องออกไปคุยงานข้างนอกขัดจังหวะจิตรสุดาแสดงอาการตกใจเมื่อสามีเข้ามาเมื่อกี้คุณป้อมเอากุญแจมาให้เพชรค่ะคุณพ่อคุณอิจิโร่บอกว่าจะย้ายของเข้าไปอยู่วันนี้เลยค่ะเพชรไพลินบอกพักที่บ้านสบายกว่าโรงแรมตั้งเยอะอีกอย่างเราก็เสียเงินเช่าทั้งเดือนไปแล้วน่าจะถูกกว่าอยู่โรงแรมเสียอีกกองพบพูดเพราะในใจเขากำลังวางแผนบางอย่างเพชรก็ว่าอย่างนั้นล่ะค่ะหญิงสาวไม่รู้เลยว่าผู้เป็นพ่อกำลังคิดจะทำอะไรเดี๋ยวพ่อจะออกไปคุยงานกับลูกค้าข้างนอกพ่อฝากเพชรดูแลคุณอิจิโร่ด้วยนะทำให้คุณอิจิโร่พอใจให้มากที่สุดเผื่อเขาจะตัดสินใจลงทุนกับบริษัทของเราเพิ่มขึ้นจะได้อยู่ที่นี่นานๆถ้าชายหนุ่มได้แต่งงานกับลูกสาวของตนเองสิ่งที่เขาหวังไว้ก็คงจะเป็นจริงค่ะคุณพ่อเพชรจะดูแลคุณอิจิโร่อย่างดีและจะทำให้พอใจมากๆตามที่คุณพ่อบอกค่ะเมื่อกี้คุณแม่จะบอกอะไรเพชรหรอคะหญิงสาวหันกลับไปสนใจเรื่องที่พูดค้างกันไว้เมื่อครู่จิตรสุดากำลังจะเอ่ยออกมาแต่ผู้เป็นสามีกลับถลึงตาใส่อย่างไม่ชอบใจคือแม่จะบอกว่าคุณพ่ออยากให้เพชรดูแลคุณอิจิโร่ให้ดีมากๆแต่คงไม่ต้องบอกแล้วล่ะเพราะเมื่อกี้คุณพ่อบอกแล้วจิตรสุดาอ้อมแอมตอบกลับมาอย่างไม่สะดวกปากนักถึงคุณพ่อไม่บอกยังไงเพชรก็ต้องทำอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้คุณอิจิโร่บริษัทของเราก็คงจะแย่ไปแล้วพ่อออกไปข้างนอกก่อนนะแล้วค่ำๆเจอกันก้องพบกุมมือของภรรยาสาวเดินไปเพชรไพลินจึงเดินกลับไปยังห้องทำงานพอรับหลังลูกสาวก้องพบก็ถามจิตรสุดาออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใคร่พอใจเท่าไรนักเมื่อกี้คุณคิดจะทำอะไรสุดาเขาบีบมือของเธอโดยแรงทำอะไรหรอคะคุณพบฉันไม่ได้ทำอะไรนี่คะจิตรสุดาตอบตะกุกตะกักคุณคิดจะบอกเรื่องที่ผมคิดไว้ให้ยายเพชรรู้ใช่ไหมผมขอสั่งคุณไว้เลยนะว่าห้ามบอกยายเพชรเด็ดขาดแต่ยายเพชรมีคนรักแล้วนะคะคุณพบคุณทำอย่างนี้มันไม่เหมาะสมภรรยาสาวแย้งเหมาะไม่เหมาะผมไม่สนใจรู้แต่ว่าด็อกเตอร์ธนดิษฐ์นะดูแลยายเพชรกับบริษัทของผมไม่ได้อย่างเด็ดขาดคุณพบคะฉันว่าจิตรสุดาพยายามจะเปลี่ยนใจเขาให้เลิกคิดเรื่องนี้เพื่อผลประโยชน์ของตนเองสุดาถึงคุณจะไม่เห็นด้วยกับผมแต่ถ้าเรื่องนี้ยายเพชรรู้เมื่อไรแล้วก็คุณจะว่าผมใจร้ายกับคุณไม่ได้นะคุณหมายความว่าอย่างไรคะคุณพบจิตรสุดามองหน้าเขาด้วยสีหน้าหวาดหวั่นกับประโยคที่ได้ยินผมอาจจะเลิกกับคุณไงล่ะอย่าทำให้ผมโมโหอยู่เงียบๆไว้ดีกว่าถ้าไม่อยากกลับไปอยู่ในสภาพเดิมพูดเสร็จเขาก็เดินตรงไปยังรถยนต์คันใหญ่ที่จอดรออยู่เบื้องหน้าบ้าที่สุดเลยจิตรสุดาสะบดออกมาอย่างหงุดหงิดใจในตามองสามีแก่อย่างเจ็บใจที่ดับฝันของเธอขณะที่เตรียมเก็บของเพื่อจะกลับบ้านเสียงโทรศัพท์ของเพชรไพลินก็ดังขึ้นมาเธอรีบกดรับสายทันทีว่าไงนุชหญิงสาวทักทายเพื่อนเมื่อเห็นชื่อบนหน้าจอวันนี้ตอนเย็นว่างหรือเปล่าเพชรฉันจะชวนไปซื้อของน่ะอตินุชเพื่อนสาวที่เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งในกรุงเทพวันนี้หรอคงไม่ว่างนะนุชมีนัดกับหนุ่มที่ไหนหรือไงกันหรือว่าพิดิษฐ์น่ะพิดิษฐ์ไปดูงานกับเจ้านายยังไม่กลับเลยอ้าวถ้าอย่างนั้นมีนัดกับใครล่ะเพื่อนสาวทำน้ำเสียงอยากรู้เป็นหุ้นส่วนบริษัทคนใหม่น่ะต้องพาเขาไปดูบ้านพักเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้ ฉันไปสอนพิเศษเด็กต่อก่อนนะ จ้า เพชรไพลินวางสาย